สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของพวกเรานะครับวันนี้ผมกับน้องฟ้ามีเรื่องราวที่ลึกซึ้งและอาจจะตรงกับใจใครหลายคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปจนคนรอบข้างเริ่มทักหรือบางทีเราเองนั่นแหละที่เริ่มรู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วใช่ค่ะพี่นนท์บางครั้งการที่เราเริ่มวางตัวนิ่งขึ้นเริ่มปฏิเสธคนเป็นหรือเริ่มถอยห่างจากความสัมพันธ์บางอย่างมักจะถูกมองว่าเราเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงหรือดูเย็นชาขึ้นทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งนี้อาจจะเป็นสัญญาณของการเติบโตที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตเราเลยก็ได้นะคะถูกต้องครับฟ้าสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นความห่างเหินแท้จริงแล้วมันคือจุดแข็งที่มีคุณค่ามากวันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึง4การเปลี่ยนใจที่บอกว่าคุณกำลังก้าวข้ามตัวตนเก่าเพื่อกลายเป็นเวอร์ชั่นที่รักตัวเองมากขึ้นครับฟังดูน่าค้นหามากเลยค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยได้ไหมคะสิ่งที่ฟ้าเชื่อว่าหลายคนกำลังเผชิญอยู่คือการที่เราเริ่มเลิกเกรงใจจนตัวเองลำบากค่ะข้อนี้สำคัญมากครับในทางจิตวิทยาเขามีแนวคิดเรื่อง people pleaser หรือคนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณเปลี่ยนใจมาตั้งขอบเขตให้ตัวเองคนอื่นอาจจะมองว่าคุณเห็นแก่ตัวแต่งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการรู้จักปฏิเสธคือพื้นฐานของการมีสุขภาพจิตที่ดีครับมันคือการที่คุณเริ่มเห็นค่าของเวลาและพลังงานของตัวเองจริงๆเหมือนตอนที่เรายอมรับนัดทุกคนเพราะกลัวเขาโกรธแต่สุดท้ายเรากลับมานั่งเหนื่อยคนเดียวใช่ไหมคะพอวันหนึ่งเราเลือกที่จะบอกว่าขอโทษนะวันนี้เราไม่สะดวกจริงๆความรู้สึกผิดมันอาจจะมีในช่วงแรกแต่ความสบายใจที่ตามมามันคุ้มค่ากว่ามากเลยค่ะพี่นนท์ใช่ครับฟ้าและเมื่อเราผ่านจุดนั้นมาได้เราจะไปสู่ข้อที่2คือการเลือกวงสังคมที่เล็กลงแต่มีคุณภาพมากขึ้นครับหลายคนอาจจะเคยมีเพื่อนเยอะๆไปไหนไปกันแต่พอวันหนึ่งเรากลับรู้สึกอยากอยู่บ้านเงียบๆหรือคุยกับคนที่เข้าใจเราจริงๆเพียงไม่กี่คนข้อนี้ฟ้าเห็นด้วยค่ะบางคนอาจจะมองว่าเราเก็บตัวหรือมนุษยสัมพันธ์แย่ลงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันคือการเลือกใช่ไหมคะพี่นนท์ถูกต้องครับมีผลการศึกษาพบว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงมักจะเลือกใช้เวลากับกลุ่มคนที่ส่งเสริมพลังงานบวกให้กันมากกว่าการมีคอนเนคชันที่ฉาบฉวยการที่คุณเปลี่ยนใจมาชอบความเงียบไม่ใช่เพราะคุณเหงาครับแต่เพราะคุณพบว่าความสงบใจมีค่ามากกว่าเสียงหัวเราะที่ว่างเปล่าฟังแล้วรู้สึกได้รับการปลอบโยนเลยค่ะมาถึงข้อที่3บ้างค่ะพี่นนท์สิ่งนี้ดูเหมือนจะยากที่สุดสำหรับหลายคนคือการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่นค่ะเรื่องนี้คือกับดักทางจิตวิทยาที่ใหญ่ที่สุดในยุคโซเชียลเลยครับฟ้าการที่คุณเปลี่ยนใจจากการวิ่งตามมาตรฐานของคนอื่นมาเป็นการตั้งคำถามว่าความสุขจริงๆของเราคืออะไรนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นครับงานวิจัยทางจิตวิทยาแนะว่าการหันกลับมาโฟกัสที่ internal validation หรือการยอมรับจากภายในตัวเองจะทำให้เรามีความสุขที่ยั่งยืนกว่ามากครับเหมือนกับว่าแต่ก่อนเราต้องได้โพสต์อวดชีวิตดีๆเพื่อให้คนมาถูกใจแต่ตอนนี้แค่เราได้กินกาแฟอร่อยๆอ่านหนังสือที่ชอบเงียบๆโดยไม่ต้องบอกใครเราก็มีความสุขได้แล้วแบบนี้ใช่ไหมคะใช่เลยครับฟ้ามันคือการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 100% และนำไปสู่ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนใจมายอมรับด้านมืดและความอ่อนแอของตัวเองครับหลายคนพยายามเข้มแข็งตลอดเวลาเพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าไม่เก่งแต่จริงๆแล้วความอ่อนแอก็เป็นส่วนหนึ่งของเราใช่ไหมคะพี่นนท์ใช่ครับการยอมรับว่าเราเสียใจได้ผิดพลาดได้หรือเหนื่อยเป็นคือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับในทางจิตวิทยาการโอบกอดชาโดว์หรือด้านมืดของตัวเองจะทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมั่นคงกว่าเดิมครับคุณจะไม่อยากกลับไปเป็นคนเดิมที่ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะคุณรู้แล้วว่าการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่จริงใจที่สุดมันสบายใจแค่ไหนครับวันนี้เราคุยกันมาถึง4อย่างแล้วนะคะทั้งการตั้งขอบเขตการเลือกคนในชีวิตการเลิกเปรียบเทียบและการยอมรับตัวเองทั้งหมดนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงเลยนะคะแต่มันคือการที่เราเติบโตจนคนเดิมใส่เราไม่พออีกต่อไปแล้วค่ะพี่อยากจะบอกทุกคนที่ฟังอยู่ว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวหรือถูกคนรอบข้างมองว่าเปลี่ยนไปขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณที่คุณกำลังเดินมาถูกทางแล้วครับการเปลี่ยนใจครั้งนี้อาจจะทำให้คุณเสียบางคนไปแต่มันจะทำให้คุณได้ตัวเองกลับคืนมาอย่างสง่างามครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังก้าวเดินบนเส้นทางนี้นะคะคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวแน่นอนค่ะถ้าใครชอบเรื่องราวอินไซต์ลึกๆแบบนี้และอยากพัฒนาตัวเองในมุมมองจิตวิทยาที่เข้าใจง่ายอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับเราจะมีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับบุคลิกภาพและจิตวิทยามาแบ่งปันให้ฟังกันเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้เติบโตไปพร้อมกับพวกเราครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกท่าน